ส่องความโหดของกองทัพไทยยักษ์ใหญ่แห่งภูมิภาคที่หลายคนอาจเคยมองข้ามทุกคนรู้ไหมครับว่าปัจจุบันกองทัพไทยคือหนึ่งในกองทัพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยกำลังพลรวมกว่า 300,000 นายและการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่หลากหลายจำนวนมากมีครบทั้ง3เหล่าทัพทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการทำสงครามทางบกทางทะเลและทางอากาศพร้อมกันได้อย่างแท้จริงหากเปรียบเทียบกับกองทัพกัมพูชาก็แค่ลูกไก่ในกำมือ Royal Cambodian Army Force มีพลประจำการราว 125,000 นายรวมแล้วทุกเหล่าทัพและยุทโธปกรณ์เกือบทั้งหมดเป็นของเก่าจากยุคโซเวียตหรือของจีนรุ่นเก่าขีดความสามารถที่แท้จริงของเขมรในปัจจุบันจึงยังจำกัดอยู่ในระดับป้องกันตัวเองได้เบื้องต้นหรือไม่ก็ป้องกันตัวเองไม่ได้เลยนี่ยังไม่พูดถึงเรื่องอาหารเบี้ยเลี้ยงนั้นเนี่ยซึ่งน่าจะไม่มีนะและมันโคตรจะต่างกันมากๆเลยครับเพราะหากทหารเขมรเสียชีวิตหรือตายในหน้าที่สิ่งที่จะได้เต็มที่คือลากศพออกมาจากสนามรบแต่จะได้กลับถึงบ้านไหมนั่นอีกเรื่องนึงไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไร้ราคาแต่ถ้าหากเป็นทหารไทยนี่ผมจะไม่ได้ให้คนไปตุยกันนะครับไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยแต่ที่จะบอกคือความแตกต่างหากทหารเราเสียชีวิตในหน้าที่จะกลายเป็นวีรบุรุษจะเลื่อนยศกองทัพจะดูแลลูกครอบครัวต่อลูกหลานจะได้เข้ารับราชการสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในสงครามนั้นอาจจะไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์เสมอไปแต่มันคืออาหารครับหลายคนเคยได้ยินว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนั่นไม่ใช่คำเปรียบเปรยแต่มันคือเรื่องจริงสมัยสงครามในอดีตพ่อทหารมักขาดอาหารจนหมดแรงทำให้ไม่มีแรงออกรบถ้าคุณถามหาทหารแนวหน้านั้นพวกเขาจะบอกคุณว่าสิ่งที่ทำให้ยังลุกขึ้นได้ในวันที่ขาแทบหมดแรงมันไม่ใช่กระสุนแต่มันคือข้าวร้อนจากรายงานในปี 2024 กองทัพกัมพูชาเผชิญหน้ากับปัญหาสะสมด้านงบประมาณทหารหลายหน่วยไม่ได้รับเงินเดือนตรงเวลาเสบียงไม่เพียงพอแม้แต่ข้าวสารยังต้องพึ่งเงินบริจาคระดับผู้บังคับบัญชาถ้าเคยเห็นคลิปในโซเชียลก็อาจจะเคยเห็นทหารกัมพูชาต้องไปขอทานตามตลาดนัดเพื่อประทังชีวิตไปวันๆและก็ล่าสุดทหารกัมพูชาต้องยืนดักคนเขมรที่ขึ้นมาปราสาทตามเมืองทมคนเขมรก็จะแจกเงินให้คนละใบเห็นอย่างนี้แล้วแม้จะเป็นแบงค์แต่เงินนั่นแทบซื้ออะไรไม่ได้เลยครับอย่างแบงค์100 เรียวตีมูลค่าได้แค่80 สตางค์เท่านั้นเองทำอะไรแทบไม่ได้เลยอีกอย่างมีรายงานว่าในบางฐานอาหารที่ได้กินต่อวันคือข้าวเปล่ากับปลากระป๋อง1 ป๋องสำหรับทหาร4 นายแต่บางคนก็ต้มมาม่าไทยนะน่าจะตุนเอาไว้เยอะยามจำเป็น ท่ามกลางแดดร้อนฝนตกทหารกัมพูชาเหล่านี้ยังต้องยืนให้ได้แม้ไม่มีอาหารให้กินก็ตามแต่และเคยสงสัยกันไหมครับว่าในบางพื้นที่ชายแดนทหารเขมรไม่มีแม้แต่ชุดเครื่องแบบทหารหลายคนใส่รองเท้าอีแตะสะพายปืนเก่าๆที่ไม่มีแม้กระทั่งสายสะพายอ้าวแล้วสะพายได้ยังไงล่ะครับอย่างที่เห็นในโซเชียลนั่นแหละครับแถมบางคนที่ไลฟ์สดเสื้อก็ไม่ใส่ไม่ก็ใส่เสื้อแบบชาวบ้านแต่เรื่องชุดนี่แหละสำคัญเลยทะเลวัดกลิ่นเกสรกล่าวว่าหากทหารไทยบุกเข้าไปแล้วทหารเขมรนี้ก็จะหนีเข้าไปตามหมู่บ้านแล้วบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวเป็นแค่ชาวบ้านเท่านั้นชุดธรรมดานี่แหละคือชุดพลางชั้นดีเพื่อเอาตัวรอดในทางกลับกันกองทัพไทยมีระบบเสบียงและพัสดุทหารที่จัดสรรกันอย่างเป็นระบบและมีงบประมาณสูงหลายพันล้านบาทต่อปีเพื่อให้ทหารได้กินอิ่มอยู่ท้องมีแรงสู้รบโดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษมีโรงครัวสนามพร้อมหม้อแรงดันทำอาหารสดได้ทุกที่หน่วยชายแดนก็มีเสบียงแพ็กเกจแบบ MRE เช่นเดียวกับทหารอเมริกันแม้แต่แนวหน้าก็ยังมีน้ำแข็งและเครื่องดื่มชูกำลังไม่ใช่เพียงแค่อิ่มแต่คือการเติมพลังให้สู้ได้แบบเต็มศักยภาพอย่าประเมินหม้อข้าวต่ำเกินไปรถถังวิ่งได้ด้วยน้ำมันทหารต้องวิ่งด้วยข้าวหลังจากอาวุธข้าวผ่านไปแล้วเรามาต่อกันที่อาวุธจริงๆบ้างกันดีกว่าจากข้อมูลยุทโธปกรณ์ที่ละเอียดของกองทัพไทยทั้งใน3เหล่าทัพและเมื่อเปรียบเทียบกับศักยภาพของกัมพูชาที่มีอยู่จริงในปัจจุบันคือเทียบไม่ติดเลยถ้าหากเกิดความขัดแย้งที่รุนแรงมากๆทหารไทยแทบจะกินหมูเลยประการแรกลองดูภาพรวมกองทัพและโครงสร้างของเราไทยมีกำลังพลรวมประมาณ 300,000 ถึง 360,000 นายรวมทั้ง3เหล่าทัพและสำนักงานผู้บังคับบัญชาการสูงสุดแล้วนะ
ส่วนกัมพูชาแล้วเหรอโอ้โหประมาณ 125,000 นายรวมทุกหน่วยทั้งกองทัพบกทหารเรือและตำรวจทหารสรุปไทยมีกำลังพลมากกว่าเกือบ3เท่าและมีการฝึกฝนร่วมกับนาโต้สหรัฐซึ่งยุทธวิธีคือเหนือกว่าหลายคุ้มเลยแหละหากทัพไทยเปรียบเทียบกับกองทัพกัมพูชาที่มีพลประจำการราว 125,000 คนรวมทุกเหล่าทัพและยุทโธปกรณ์เกือบทั้งหมดยังเป็นของเก่าจากยุคโซเวียตหรือของจีนรุ่นเก่าขีดความสามารถที่แท้จริงของเขมรปัจจุบันยังจำกัดอยู่ในระดับป้องกันตัวเองไม่ได้เลยถ้าเราลองมาดูกองทัพบกไทย Royal Thai Army กำลังพลประจำการราว 250,000 นายครอบคลุมทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยรบเบาหน่วยรบหนักหน่วยรบพิเศษไปจนถึงทหารปืนใหญ่และสนับสนุนด้านวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสารยุทธวิธีต่อมาเราจะพูดถึงรถถัง VT4 จากจีนมีอยู่ 49 คันเป็นรถถังเจเนเรชั่น 3ล้ำสุดในอาเซียนพร้อมปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตรระบบควบคุมยิงแบบดิจิทัลยิงอัตโนมัติกล้องมองแบบกลางคืนและเกราะโมดูล่าแบบคอมโพสิตพร้อมระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection Systems หรือ APS ต่อมาคือรถถัง Offload M มาจากยูเครนมีจำนวน 49 คันใช้เกราะ Contact Fight Reactive Armor พร้อมปืน 125 มิลลิเมตรมีระบบเล็งแบบ Thermal Imaging และระบบควบคุมยิงกลางคืนแบบแม่นยำสูงสุดพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 1,200 แรงม้าแรงฝุดๆไปเลยอีกคันหนึ่งคือ M60A3 จากสหรัฐอเมริกามีประมาณ 178 คันโอ้โหรุ่นนี้ผลิตในปีคศ 1978 มีปืนขนาดลำกล้อง 105 มิลลิเมตรพร้อมระบบเลเซอร์วัดระยะระบบยิงแบบ Ballistic Computer รุ่นปรับปรุงล่าสุดที่ใช้งานจริงในหลายสงคราม M4 8A5 Patton จากสหรัฐอเมริกามีอยู่ประมาณ 105 คันรถถังที่ปรับปรุงจากยุคสงครามเย็นใช้ปืนขนาด 105 มิลลิเมตรติดตั้งระบบยิงด้วยคอมพิวเตอร์ในบางคันรถถัง Stenke จากสหรัฐมีประมาณ 106 คันรถถังเบาสายลุยปืนขนาด 105 มิลลิเมตรเคลื่อนที่เร็วน้ำหนักเบายิงแม่นเหมาะกับภูมิประเทศเหนืออีสานต่อมาคือไทย 69-2 จากประเทศจีนมีประมาณ 50 คันรุ่นพัฒนาจากที่ 55 ของเขมรพร้อมปืน 100 มิลลิเมตรแต่ไม่มีระบบดิจิตอลใช้งานในแนวป้องกันลึกเป็นหลักรถถังผ่านไปแล้วเรามาดูยานเกราะล้อยาง BTR TE1 ยานเกราะล้อยางติดปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตรพร้อมจรวดสู้รถถัง ATGM มีระบบเล็งกลางคืนใช้เป็น IFV สำหรับส่งทหารเข้าสู่สนามรบได้โดยตรงมีอยู่ 121 คันมาจากยูเครนยานเกราะลำเลียงพลทหารราบสไตรเกอร์จากสหรัฐอเมริกาจำนวน 100 คันมาตรฐานเดียวกับกองทัพสหรัฐที่ใช้ในอิรักอัฟกานิสถานวิ่งได้เร็วลุยได้หลายสภาพภูมิประเทศพร้อมติดปืนกลหนัก M2.50 สุดโหด V150 คอมมานโดจากสหรัฐอเมริกามีประมาณ 140 คันรุ่นเก่าที่ใช้สำหรับลาดตระเวนคุ้มกันขบวนและลำเลียงเบายังมีใช้งานในเขตเมืองแต่ก็ล้ำกับกัมพูชานะยานเกราะรุ่นสายพาน M110 จากสหรัฐอเมริกาประมาณ 350 คันรถสายพานคลาสสิกใช้ลำเลียงติดปืนกล.50 รุ่นดัดแปลงติดจรวดเรดาร์สุดยอดไปเลยด้านปืนใหญ่สนามแบบลากจูงและอัตราจรซีซ่า 155 มิลลิเมตรจากฝรั่งเศสเนกเตอร์ปืนใหญ่อัตราโจรลากด้วยรถบรรทุกยิงแล้วเคลื่อนที่หนีได้ใน3 นาทียิงได้ไกลกว่า 40 กิโลเมตรเลยทีเดียวต่อมาก็ M198 ฮาวฮิตเซอร์ขนาด 155 มิลลิเมตรมาจากสหรัฐมี 135 กระบอกปืนใหญ่มาตรฐานนาโต้ใช้งานได้ทั่วโลกระบบยิงแม่นยำเชื่อถือได้ฮาวฮิตเซอร์ GC45 ขนาด 155 มิลลิเมตรจากออสเตรียมี 42 กระบอกคือปืนใหญ่ที่มีความสามารถแม่นยำสูงมีระบบควบคุมการยิงแบบเซมิออโตเมติกใช้กับกระสุนเบสบีทต่อมาก็ M71 จากอิสราเอล
M46 จากโซเวียตมีรวมกัน100 กระบอกปืนใหญ่ขนาด130มิลลิเมตรใช้ยิงสนับสนุนระยะไกลหลังจากปืนใหญ่กับรถถังไปแล้วเรามาต่อกันที่ฮอลำเลียงจู่โจมมาตรฐานจากนาโต้ UH-60 Black Hawk มีประมาณ15 ลำจากสหรัฐใช้บินกลางคืนลำเลียงหน่วยรบพิเศษ AH-1F Klopper เฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยตรงยิงรถถังใช้จรวด70มิลลิเมตรและปืนกล20มิลลิเมตรมี7 ลำจากสหรัฐอเมริกา Mi-17 V5 ฮอลำเลียงหนักใช้งานได้ทั้งทางทหารและขนอุปกรณ์ในภารกิจแนวลึกมีถึง7 ลำผลิตจากรัสเซีย EC-725 คาราคาลจากฝรั่งเศสมีจำนวน6 ลำฮอจู่โจมและหน่วยกู้ภัยใช้โดยหน่วยบินพิเศษและทหารราบพิเศษ UH-72 ลาโกตาฮอลาดตระเวนสื่อสารลำเล็กคล่องตัวมีจำนวน6 ลำจากสหรัฐอเมริกาข้อเท็จจริงที่น่าสนใจคือรถถัง VT4 และ Offload M คือเทคโนโลยีศตวรรษที่ 21 ที่ต่างจาก T55 ของกัมพูชาที่เป็นของสงครามเย็นตอนต้นซึ่งเก่าแก่เกิน 50-70 ปีไปแล้วส่วนสไตรเกอร์และซีซ่าถูกใช้ในสงครามจริงทั้งในอิรักและซีเรียทางทหารไทยมีหน่วยรบเบารอ 31 พันพิเศษหน่วยทหารม้าหน่วยปืนใหญ่ที่ประจำการและฝึกแบบเนโตอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเทียบกับกองทัพกัมพูชากลับมีเพียงรถถังT55รุ่นปู่ของพ่อปู่ไทย59รวม100 คันตั้งแต่ปี 1959ไม่มีแม้ระบบยิงดิจิตอลไม่มีกล้องกลางคืนไม่มีอะไรเลยปืนใหญ่ใช้ D30 และ M46 มีไม่เกิน50 กระบอกไม่มีเรดาร์ควบคุมการยิงก็คือยิงมั่วๆนั่นแหละส่วนฮอลำเลียงมีเพียง C9 และ Mi-17 รวมกันไม่ถึง10 ลำไม่มีเฮลิคอปเตอร์โจมตีในระบบประจำการผลคือในเชิงมิติเทคโนโลยียุทธวิธีและขีดความสามารถกองทัพบกไทยเหนือกว่ากัมพูชาทุกมิติทั้งในด้านจำนวนความแม่นยำความคล่องตัวและความสามารถในการรบผสมผสานต่อมาก็กองทัพเรือรอยัลไทยเนวีกองกำลังพลราว 70,000 นายรวมทั้งนาวิกโยธินหน่วยซิลและกำลังปฏิบัติการพิเศษทางเรือใช้ระบบบัญชาการแบบแนโต้ร่วมกับระบบสื่อสารและเรดาร์ทันสมัยไม่ว่าจะเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ HCMS จักรีนาลือเบตผลิตโดยสเปนความยาว182 เมตรรองรับเฮลิคอปเตอร์ 9 ลำและปฏิบัติการควบคุมพื้นที่ทะเลอากาศใช้เป็นศูนย์บัญชาการลอยน้ำหลักซึ่งเคยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่สามารถขึ้นลงบนเรือได้เลยนะณ ตอนนั้นไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่เคยใช้เรือบรรทุกเครื่องบินแบบนี้แต่เนื่องด้วยสภาพเก่าลงนะอะไรก็ไม่มีปัจจุบันจึงไม่สามารถรองรับเครื่องบินได้อีกต่อไปหลักๆก็ใช้ในภารกิจช่วยภัยพิบัติควบคุมทะเลลำเลียงนาวิกโยธินบัญชาการเป็นต้นต่อมาก็เรือฟริเกตเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช HCMS ภูมิพลอดุลยเดชฟริเกตล่องหนสเตลรุ่นทันสมัยที่สุดผลิตโดยเกาหลีใต้ติดเรดาร์ AESA ระยะไกลปล่อยจรวดฮาปุนซีสกิมมิ่งทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากมากๆแถมมีจรวดต่อสู้อากาศยาน ESSM ป้องกันเรือจากการโจมตีทางอากาศระดับสูงยิงได้โคตรจะแม่นยำแถมเร็วกว่าเสียงถึง4 เท่าเราสามารถยิงได้4 นัดต่อหลุมใน VLS เดียวกันได้เลยนะเพิ่มขีดความสามารถอย่างมากในเรือขนาดกลางอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรือหลวงนาเรศวรและเรือหลวงตากสินผลิตโดยจีนปรับปรุงระบบอาวุธโดยสวีเดนติดจรวดพื้นสู่อากาศพร้อมปืนใหญ่76มิลลิเมตรและเรดาร์ควบคุมการยิงแบบ3 มิติส่วนเรือหลวงเจ้าพระยาเรือหลวงบางปะกงเรือหลวงกาฬบุรีเรือหลวงสายบุรีใช้ปฏิบัติการแนวชายฝั่งและคุ้มกันเรือสินค้าทั้งหมดล้วนเป็นเรือฟริเกตทางด้านของเรือคอร์เวตกันบ้างเรือหลวงรัตนโกสินทร์คือโคเวตขนาดเบาใช้ในภารกิจลาดตระเวนเรือหลวงหัวหิน
เรือหลวงคำลวนสินเรือหลวงทะยานชนคือเรือป้องกันชายฝั่งที่มีถึง3 ลำที่ใช้ชื่อนี้เรือหลวงทะยานชนลำที่1เป็นเรือพิฆาตตอร์ปิโดเรือหลวงทะยานชนลำที่2เป็นเรือตรวจการปราบเรือดำน้ำและเรือหลวงทะยานชนลำที่3เป็นเรือตรวจการปราบเรือดำน้ำด้านเรือเร็วโจมตีอาวุธปล่อยน้ำวิถีเรือหลวงอุดมเดชเรือหลวงปราบปรปักษ์เรือหลวงหานศัตรูเป็นเรือที่เร็วติดจรวดฮาปุนปฏิบัติการรวดเร็วและโจมตีเป้าหมายภายในไม่กี่นาทีเรือหลวงปัตตานีเรือหลวงนาราธิวาสคือเรือลาดตระเวนใกล้ฝั่งมีระบบป้องกันภัยทางอากาศพอประมาณอีกเซตหนึ่งคือเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่เช่นเรือหลวงอ่างทองขึ้นฝั่งทหารราบและยานพาหนะขนาดใหญ่รองรับภารกิจส่งกำลังและบรรเทาภัยพิบัติและฝากเรือดำน้ำล่ะเป็นยังไงเรือดำน้ำ S26T หยวนคลาสจากจีนมี1 ลำอยู่ระหว่างการสร้างใช้ระบบ AIP ปฏิบัติการลับใต้น้ำนานกว่ารุ่นดีเซลทั่วไปแต่เดี๋ยวมันไม่มีเครื่องนี่นะ ต่อมาอากาศยานนาวีไม่ว่าจะเป็น H-70 Seahawk 8 ลำเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำติดโซน่าลากใต้น้ำพร้อมจรวด MK46 P-3T Orion มีจำนวน4 ลำเป็นเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลยุคสงครามเย็นมีระบบเรดาร์ตรวจเรือดำน้ำได้สุดท้าย Dornier Do 228มีทั้งหมด7 ลำคือเครื่องบินตรวจการเบาบินต่ำนานๆลาดตระเวนแนวชายฝั่งสิ่งที่น่าสนใจคือเรือหลวงจากกีนัลเบตเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของอาเซียนแต่เปลี่ยนไปใช้เฮลิคอปเตอร์แทนเรือฟรีเกต RTA สมัยใหม่ติดระบบยิงจรวดแนวตั้ง VLS เป็นเรือรบหลายลำของไทยที่ใช้เรดาร์ระบบควบคุมไฟจากซับเช่นเดียวกับนาโต้หากเทียบกับกองทัพกัมพูชาก็กำลังพลก็ไม่ถึง 4,000 นายนะไม่มีเรือฟรีเกตหรือเรือดำน้ำเลยมีเรือตรวจการก็จริงแต่ขนาดเล็กมากเลยนะแม้จะมีหลายลำบางลำก็ได้รับจากจีนบางลำก็ได้รับจากเวียดนามและรับบริจาคจากประเทศตะวันตกพวกเขาไม่มีอากาศยานนาวีไม่มีระบบปราบเรือดำน้ำไม่มีเรดาร์3 มิติแม้จะใช้ปืนกลปืนใหญ่เรือรุ่นเล็กไม่มีระบบยิงจรวดนำวิถีเลยสรุปกองทัพเรือของไทยมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ทางทะเลและการรบผสมผสานระหว่างเรืออากาศมีความสามารถในการควบคุมทะเลโดยรอบและสนับสนุนภารกิจทางบกได้ดีในขณะที่กองทัพเรือกัมพูชานั้นยังอยู่ในระดับกองตำรวจรักษาแนวชายฝั่งไม่สามารถเทียบชั้นกับกำลังรบทางเรือของไทยได้เลยเพออาจจะเทียบกับตำรวจน้ำของไทยได้แค่หน่วยเดียวเท่านั้นเองและสุดท้ายคือพระเอกของงานเรา Royal Thai Air Force RTAF กองทัพอากาศไทยมีกองกำลังพลประมาณ 46,000 นายใช้ระบบบัญชาการและเรดาร์จากซับร่วมกับนาโต้มีเครื่องบินปฏิบัติการมากกว่า250 ลำครอบคลุมการควบคุมอากาศการโจมตีและการขนส่งทั้งในและนอกประเทศอย่างแรกเลยเครื่องบินขับไล่หลัก F-16 Fighting Falcon มีจำนวน 48 ลำที่โดนเขมรยิงตกไป 2 ลำแต่กลับนับได้เท่าเดิม F-16 เหล่านี้มาจากสหรัฐได้ปรับปรุงระบบเรดาร์และอาวุธใช้จรวด AIM-120 AMRAAM และ AIM-9 Sidewinder บางคนอาจจะเรียกคุณปู่แต่บอกเลยไม่ธรรมดาเพราะนี่คือ F-16 แต่งซิ่งยิ่งกว่า Fast 11แม้จะเป็นเครื่องรุ่นเก่าแต่การแต่งซิ่งน่ะจัดเต็มไม่ว่าจะด้านเรดาร์อาวุธการสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ F-16 ของไทยยังคงน่าเกรงขามอยู่แม้จะเป็นหมาป่ารุ่นเก่าแต่เขี้ยวก็ยังแหลมที่พร้อมจะชนได้ทุกลำในอาเซียนโหดฟุดๆไปเลยครับรู้ไหมครับว่าฝูงบินที่ผ่าน MLU ส่วนใหญ่ประจำอยู่ที่ฝูงบิน403ตาคลีและฝูงบิน103ดอนเมือง
พวกเขาใช้งาน F-16 คู่กับ Saab Ally AEW&C ควบคุมการรบจากอากาศแถมเคยเข้าร่วมซ้อมระดับโลกเช่น Cobra Go Pit Black และ Cove Tiger ล่าสุดก็ได้ใช้งานจริงสักทีเพราะปกติเคยบินเล่นแค่งานวันเด็กเท่านั้นในวันที่ 25 กรกฎาคมราวลอกแรกส่ง F-16 4 ลำบินต่ำโจมตีเป้าหมายคลังอาวุธของกัมพูชาภารกิจลุล่วงรอดมาได้ทุกลำกลับฐานอย่างปลอดภัยบ่ายวันเดียวกันนั้นระลอกที่ 2ส่งอีก 2 ลำโจมตีเป้าหมายเพิ่มเติมอีก 2 จุดแม่นยำสูงและกลับฐานอย่างปลอดภัยเป้าหมายคือเน้นจัดการฐานยิงปืนใหญ่ตำแหน่ง BM-21 และกำลังพลพื้นฐานในพื้นที่โดยรอบเป็นการตอบโต้เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์ในประเทศไทยหลังจากเขมรใช้อาวุธหนักโจมตีประชาชนแนวชายแดนของไทยต่อมา 26 กรกฎาคม 2025 กองทัพอากาศไทยส่ง F-16 จำนวน 2 ลำและ JS-39 Gripen อีก 2 ลำปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายของกัมพูชาบริเวณปราสาทตาควายในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งกัมพูชาติดตั้งอาวุธยิงอ้อมและเสี่ยงก่อเหตุยิงข้ามแนวชายแดนส่วนเป้าหมายอีกจุดเพิ่มเติมก็คือภูมะเขือซึ่งเป็นฐานปืนใหญ่และบุคลากรประจำปฏิบัติการทางอากาศมีทั้ง F-16 และ Gripen บินร่วมกันกระจายเลเซอร์ติดตามสกัดการยิงและทำลายเป้าหมายได้สำเร็จทั้งหมดทหารไทยเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่เสาตอกย้ำอธิปไตยและความน่าเกรงขามของไทยเครื่องบินทุกลำกลับฐานอย่างปลอดภัยไม่มีรายงานการสูญเสียหรือถูกยิงอย่างมีนัยสำคัญพูดถึง F-16 ไปแล้วเราก็มาต่อที่พระเอกตัวหลักของเรากันนั่นคือ JS-39 Gripen 4D มีทั้งหมด 11 ลำมาจากสวีเดนรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนควบคุมทางอากาศได้อย่างดีและโจมตีได้ทุกสภาพอากาศแถมยังใช้ร่วมระบบกับ Saab Ally AEW&C ของสวีเดนและ Saab Ally AEW&C ของสวีเดนในเครื่องบินเอาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ยสิ่งนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดามันคือระบบเตือนภัยล่วงหน้าและควบคุมทางอากาศพัฒนาโดย Saab ของสวีเดนระบบนี้ใช้เรดาร์ Ally ที่มีเทคโนโลยี Active Electronically Scanned Array AESA ติดตั้งบนเครื่องบินเพื่อตรวจจับและติดตามเป้าหมายทางอากาศทางทะเลและบนบกได้ในระยะไกลระบบ AEW&C ทำหน้าที่เป็นเหมือนดวงตาในน่านฟ้าช่วยเราสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำเพื่อที่จะสามารถตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีสรุปมันคือระบบเรดาร์ตรวจการ AESA ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ระยะไกลและมีความสามารถในการแยกแยะเป้าหมายได้อย่างแม่นยำต่อมาอีกรุ่นคือคุณปู่โคตรคุณปู่แต่งซิ่ง F5TH Super Tigers มีจำนวน 13 ลำดัดแปลงจาก F5E และ F โดยปรับปรุงเรดาร์ระบบนำวิถีและห้องนักบินใช้ในภารกิจสกัดกั้นและสนับสนุนทางอากาศได้รับการปรับปรุงและพัฒนาโดยบริษัท Elbit Systems ของอิสราเอลในปี 2014 การปรับปรุงครั้งนี้เป็นการปรับปรุงความทันสมัยครั้งที่ 3 ของเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยต่อมาคือเครื่องบินโจมตีแบบเบาและเอาไว้ฝึกก็จะมี Alpha Jet 19 ลำจากฝรั่งเศสเยอรมันใช้ฝึกขับไล่และโจมตีเบา AT-6TH Wolverine โอ้โหนี่ X-Men มาแล้วมีทั้งหมด 8 ลำจากอเมริกาใช้โจมตีสนับสนุนภาคพื้นลาดตระเวนในเขตความขัดแย้งต่ำคงไม่เหมาะกับการใช้ในกัมพูชานะครับเขากัมพูชาต้องเก็บเพนใช้ระบบควบคุมอากาศแบบ Saab T40 Ally AEW&C 2 ลำเครื่องบินควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้าแบบเรดาร์ 3 มิติตรวจจับได้ระยะไกลกว่า 450 กิโลเมตรใช้ควบคุมฝูงบินเก็บเพนได้แบบเรียลไทม์ทางเครื่องบินลำเลียงก็จะมี C130H Hercules จำนวน 12 ลำเอาไว้ลำเลียงทหารยุทโธปกรณ์และภารกิจบรรเทาภัยพิบัติอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับนี่แหละคือเครื่องบินที่โคตรจะสำคัญเลยต่อมา BT-67 มีจำนวน 9 ลำใช้งานได้อเนกประสงค์ไม่ว่าจะใช้ทำอะไรก็ตามเหมาะสำหรับพื้นที่ห่างไกลต่อมา C-2 ในไฟ W มีจำนวน 2 ลำเอาไว้สนับสนุนภารกิจลำเลียงภาคสนามฝั่งเฮลิคอปเตอร์ก็จะมี E725 คาราคาว 12 ล
จากฝรั่งเศสที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เหมาะกับหน่วยรบพิเศษและช่วยเหลือผู้ประสบภัย UH-1H โหยลำนี้ปลดประจำการแล้วแต่เคยเป็นกำลังหลักภาคพื้นมานานหลายทศวรรษเลยนะ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทยก็จะใช้เป็น RBS 70 จากสวีเดนระบบนำวิถีเลเซอร์พิสัยใกล้มีความแม่นยำสูงใช้โดยหน่วยงานป้องกันสนามบินอีกอันนึงก็ SA-18 Gross XLR-S จากรัสเซียจรวดประทับบาพิสัย5 กิโลเมตรสุดท้ายอันนี้นึกว่าหลุดมาจากหนังไซไฟสกายการ์ดลายเมทัลต่อสู้อากาศยาน 35 มิลลิเมตรมีหลายกระบอกเลยนะณตอนนี้แกปเพนของไทยเป็นรุ่น C ทับ D ที่ล้ำหน้าที่สุดในภูมิภาคพร้อมลิงก์ข้อมูลร่วมกับ AEW&C ระบบเรดาร์ซับ LEI มีขีดความสามารถตรวจจับเครื่องบินขับไล่ต่ำและไทยเป็นชาติเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผนวกระบบสั่งการทางอากาศทั้งเรือพื้นดินแบบสมบูรณ์และไทยเป็นชาติเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผนวกระบบสั่งการไม่ว่าจะเป็นทางอากาศทางเรือและพื้นดินแบบสมบูรณ์เทียบกับกองทัพกัมพูชาแล้วแหม่กำลังพลก็น้อยกว่า 5,000 นายไม่มีเครื่องบินขับไล่ประจำการเคยมีมิก 21 นะก้อยหัวดินสอในโซเชียลนั่นแหละที่เสียงเหมือนรถไถอะนะอีกลำก็คือ L39 แต่ปลดประจำการไปนานแล้วคงใช้ไม่ได้แล้วมั้งเขมรไม่มีระบบควบคุมการบินเรดาร์ตรวจการหรือระบบป้องกันภัยทางอากาศเลยแม้แต่น้อยบทสรุปกองทัพอากาศไทยมีความเหนือชั้นอย่างสิ้นเชิงทั้งในด้านเทคโนโลยีความพร้อมรบและระบบสนับสนุนทางอากาศการมีเครื่องบินและ AEW&C แถมมีแกปเพนทำให้ไทยสามารถควบคุมอากาศได้โดยรอบขณะที่กัมพูชาไม่มีแม้แต่เครื่องบินสักลำจะว่าไปก็ไม่มีอาหารจะกินนะอย่าซ่ากับไทยนะครับเขมรเพราะไทยมีทั้ง F16 ที่บินเร็วกว่าเฟกนิวของฮุนเซนมีกิปเพนที่ล่องไปยิงเป้าแม่นเหมือนจับวางบินไปพนมเปญไม่ถึงชั่วโมงนะมีออฟโหลด M ที่วิ่งมาแบบบุ้มสะเทือนทั้งแนวยังไม่นับแบ็คฮอคสไตเกอร์ซีซ่าและน้องชายชื่อ VT4 อีกนะที่พร้อมกวาดลานหน้าบ้านเขมรให้สะอาดเหมือนโดนทิชชู่เปียกและเขมรมีอะไรเหรอครับT55 ไงรุ่นเดียวกับที่สหภาพโซเวียตใช้ตอนที่ยังฟังเทปคาสเซ็ตมีปืนใหญ่ดี30ที่ต้องสวดมนต์ขอพรก่อนจะยิงเพื่อให้ได้เล็งโดนนะจะบอกว่ากล้ารบกับไทยได้ยังไงเหมือนเอารถ3 ล้อมาบี้กับรถถังมันจะชนะได้ยังไงการยกฝูงแกปเพนมาก็ไปต่างจากฟอยเวลมาแข่งกับเจ้ารวดนั่นแหละไม่สงสารคนในประเทศบ้างหรอคุณเซนคุณมาเน็ตถามจริงเพราะสุดท้ายนี้เราไม่ได้พูดเล่นเราพูดจริงด้วยเรดาร์3 มิติขีปนาวุธนำวิถี Data Link เชื่อมกันทั้ง3เหล่าทัพและแผนที่เป้าหมายที่เรานั่งดูจากดาวเทียมแบบ Full HD 4K สรุปได้ง่ายๆเลิกได้เลิกนะคอมเมนต์น้องหนูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์อะไรก็ได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ